รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยทุ่งนาแห่งนี้ช่างมีความหมายเหลือเพียงกินโคลนสาบควายหลังที่คุณขาไม่ทราบพี่เนี่ยรักน้องเรียมมากที่สุดแต่ฉันว่าฉันน่ะรักพี่ขวัญมากกว่าจ้ะพี่รักน้องเรียมมากกว่าฉันรักพี่ขวัญมากกว่าพี่รักน้องเรียมมากกว่าฉันรักมากกว่าพี่รักมากกว่าไงฉันบอกว่าฉันรักมากกว่าไงจ้ะพี่รักมากกว่าไงพี่ขวัญพี่รักมากกว่าลงไปจากควายฉันเลยนี่ควายฉันพี่รักมากกว่านะเรียมแหมแค่เปิดตัวความรักของขวัญเรียมก็กระตุกต่อมฮาเล็กๆแล้วนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคลื่นแซ่บแฟมิลี่ขอนำเสนอตอนพิเศษเรื่องแผลเก่าเป็นเรื่องราวความรักของขวัญกับเรียมที่ทั้งคู่รักกันหวานชื่นปานจะกลืนกินความรักของพวกเขาน่าจะลงเอยกันด้วยดีหากโลกนี้มีแต่เขาและเธออยู่กันเพียงแค่2 คนแต่เรื่องนี้คือละครครับแน่นอนว่าต้องมีตัวอิจฉาพี่ตีทุยมันดังขนาดนั้นเหรอจ๊ะไม่รู้สงสัยหางนี่ทุยมันฟาดบ้างหางควายมันฟาดหลังอ่ะนะทุยอย่าแกล้งพี่ขวัญดูสิเนี่ยมีอะไรบ้างว้ายจ้าตัวเนี่ยฉันไปตีที่ต่างอำเภอมาได้เงินมาเป็นหมื่นโอ้โหที่นาฉันเนี่ยนะจากเป็น1,000 ไร่ปัจจุบันเหลืออยู่3 ไร่มันทำมาตลอดเล่นอะไรอ่ะลูกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวเราะที่คักๆอยู่นั่นแหละแม่บอกให้มาช่วยแม่ร้อยมาลัยเนี่ยยังเล่นอยู่ได้ลูกคนนี้นี่นี่นางเรียบในฐานะที่ข้าเป็นพ่อเองอยากจะให้เองเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเป็นกุลสตรีทำอะไรอยู่เมื่อกี้ยิ้มเล็กยิ้มน้อยอยู่ใต้หมวกบอกมาซะดีๆมันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะจ๊ะพ่อเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรอ่ะนี่แม่เจ้าเนี่ยกว่าจะเกิดเจ้ามาได้เนี่ยต้องอยู่ไฟนานขนาดไหนรู้ไหมกว่าจะคลอดออกมาคนอื่นเขาคลอดก่อนที่จะอยู่ไฟแต่เจ้าเนี่ยต้องอยู่ไฟก่อนที่จะคลอดทำไมล่ะจ๊ะเพราะแม่เจ้าต้องทำการปิ้งย่างก่อนให้เรียบร้อยเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้หญิงต้องรักตัวสงวนนะว่าชายใดสงวนตัวรักตัวสงวนตัวเจ้าต้องดูแลตัวเจ้าเองอาบน้ำเจ้าก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ระวังให้ดีถ้าเจ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยให้ไอ้ห้อยไอ้โหนถือผ้าขาวม้ากันไว้ส่งอิโมชันตัวนี้มาด้วยโอ้น่ารักมากๆเลยพี่ขวัญทำอะไรอยู่วะพี่ขวัญมาอยู่ตรงนี้นี่เองเล่นไลน์กับใครเหรอเล่นไลน์อยู่ด้วยเหมือนกันคิดถึงมากๆเลยอ่ะคิดถึงก็ไปพี่ขวัญเราคิดถึงพี่ขวัญมากกว่าอีกตัวเองไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่า
คิดถึงมาก ไม่นอกใจ มีให้ใครอื่น เราคิดถึงมาก ชอบมากเลยอ่ะไปสักคิ้วร้านไหนมาเหรอเนี่ย ตาเชียน ตาเชียน แกก็เพิ่งสัก5 แถวเสร็จแล้วก็เลยเหลือหมึกก็เลยแต้มมาที่คิ้วนิดนึง โอ้โหดูมีเสน่ห์ นะอยากเห็นเสน่ห์ไหม อยากมากอันนั้นมันเสลด พี่กลัดน้อง พี่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บช้ำดังน้ำยอกแปลบแปลบแสบแสนจะทน โอ้ว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวน อยากจะรู้จิตคน จะหมุนกี่หนต่อวัน เรากอดกัน2 คนแบบนี้ พี่เชื่อว่าจะไม่มีใครเห็นเราหรอก นั่นนะสิจ๊ะเรามาแอบกันขนาดนี้เนี่ยใครจะเห็นเราละจ๊ะฉันน่ะหนีพ่อมาตลอดเลยพี่ก็รู้ ไม่ต้องหนีก็ได้หลังจากเนี้ย ปัดเหลื ไป อ หาเองก็ได้ จริงเหรอจ๊ะ นี่อีแฉะแกน่ะช้าไปละ เพราะว่าฉันเนี่ยส่งไลน์ไปหาพ่อกำนันเรียบร้อยแหละ ที่สำคัญอีโมจิแป๊บเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวฉันเฟซไทม์ พ่อกำนันดูนี่พ่อไม่ชอบเหรอ เปลี่ยนมุมเว้ย ไปข้างหน้าพ่อบอก โอ้มีความสุขจังเลยกอดกัน2 คนแบบนี้ ไม่มีใครเห็นเราอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องอายใครเลย พี่ช่วยกันตบอีกทีสิจ๊ะ ไม่ต้องกอดมันหรอกเรากอดกันก็พอแล้วแกได้มุมดีมากเลยนะแกอะทำไมแกได้มุมดีขนาดนั้นอ่ะ ฉันอะเด็กพับเก่า ผลทางความรักที่แท้จริง มักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ คราวนี้อีขวัญกับอีเรียมสุดสวยจะต้องเจอมรสุมความรักที่ยิ่งใหญ่แน่นอนเลยครับคุณผู้ชม แต่น่าเสียดายครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสิครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ